สวัสดีค่ะชวนทำขนมนมเนยง่ายๆกับ Easy Food บัชยาค่ะคลิปนี้มาชวนทำโดนัทเค้กค่ะสูตรคัพเค้กช็อกโกแลตตกแต่งสไตล์โดนัทวันนี้มาในธีมคริสต์มาสค่ะเนื้อเค้กซิฟฟ่อนช็อกโกแลตราดด้วยช็อกโกแลตแล้วก็ท็อปปิ้งด้วยวิปปิ้งครีมเราไปดูวิธีทำกันเลยค่ะโดนัทเค้กสูตรนี้เป็นสูตรซิฟฟ่อนดังนั้นขั้นตอนแรกเราก็มาทำการแยกไข่ก่อนจะใช้เป็นไข่ไก่เบอร์ 2จำนวน3ฟองแยกไข่แดงและไข่ขาวออกจากกันโดยระวังอย่าให้มีไข่แดงติดไปในไข่ขาวและควรเลือกใช้เป็นไข่สดใหม่เค้กจะได้ไม่คาวไข่ขาวก็จะตีขึ้นง่ายจากนั้นเราก็มาทำส่วนผสมของไข่แดงก่อนใส่น้ำตาลทรายและเกลือลงไปในไข่แดงตามด้วยนมสดน้ำเปล่าและน้ำมันและกลิ่นจะใส่กลิ่นวานิลลาหรือว่ากลิ่นช็อกโกแลตก็ได้เสร็จแล้วใช้ตะกร้อมือคนส่วนผสมให้เข้ากันเมื่อคนจนเข้ากันดีต่อไปเราก็จะใส่แป้งก็จะมีแป้งเค้กผงโกโก้และเบกกิ้งโซดาร่อนแป้งทั้ง3ลงไปจากนั้นก็คนให้เข้ากันใช้ตะกร้อมือคนส่วนผสมให้เข้ากันด้วยความเร็วคนให้เข้ากันด้วยความเร็วเสร็จแล้วเราก็จะพักส่วนผสมของไข่แดงไว้ก่อนต่อไปเราก็จะไปตีไข่ขาวกันเปิดสปีดความเร็วกลางตีไข่ขาวให้ขึ้นฟองหยาบเล็กน้อยจากนั้นใส่ครีมออฟทาทาลงไปถ้าไม่มีสามารถใช้น้ำมะนาวหรือน้ำส้มสายชูแทนได้จากนั้นทยอยใส่น้ำตาลทรายลงไปโดยแจ็คแบ่งใส่3ครั้งแต่ละครั้งก็ให้ห่างกันประมาณ 10-15 วินาทีใส่น้ำตาลทรายจนหมดแล้วเราก็จะตีไข่ขาวต่อจนกระทั่งไข่ขาวของเรามีลักษณะเป็นสีขาวนวลเป็นริบบอนตั้งยอดปานกลางปลายงองุ้มประมาณนี้ก็ใช้ได้ค่ะเสร็จแล้วจะตีต่อด้วยความเร็วต่ำอีกประมาณ30วินาทีเพื่อเป็นการตัดอากาศต่อไปเราก็จะนำไข่ขาวที่ตีได้นี้มาคนตะร่อมให้เข้ากันกับส่วนผสมของไข่แดงโดยแจ็คจะตักแบ่งไข่ขาวมาผสม3ครั้งแต่ละครั้งเมื่อตักมาแล้วก็คนตะร่อมด้วยความเบามือจนกระทั่งไข่ขาวหมดวิธีการคนตะร่อมเราจะต้องคนตะร่อมด้วยความเบามือแต่จะต้องทำไม่ช้าเกินไปหากคนนานอาจเป็นสาเหตุทำให้เค้กของเรายุบไม่นุ่มฟูได้ต่อไปเราจะมาตักส่วนผสมใส่ถ้วยกันค่ะจากใช้เป็นถ้วยขันข้าวเบอร์8วางด้วยกระดาษจีบเบอร์3-20ตักส่วนผสมลงไปในแต่ละถ้วยจากให้น้ำหนักอยู่ที่ประมาณ35กรัมสูตรนี้จะได้ทั้งหมด12ถ้วยพอดีสำหรับถ้วยขันข้าวเบอร์8นะคะตักส่วนผสมครบทุกถ้วยแล้วให้นำเข้าอบทันทีก่อนนำเข้าอบอย่าลืมเคาะเบาๆเพื่อไล่อากาศจัดอบที่อุณหภูมิ170องศาใช้ไฟบนล่างไม่เปิดพัดลมใช้เวลาอยู่ที่ประมาณ18นาทีเมื่อครบเวลาก็ลองเปิดเตาเช็คสุกด้วยการใช้นิ้วสัมผัสลงไปเบาๆถ้าเค้กเด้งกลับมาไม่ยุบก็สุกแล้วค่ะนำเค้กออกจากเตากระแทกพิมพ์เบาๆเพื่อให้เค้กเซ็ตตัวจากนั้นจะนำเค้กออกจากถ้วยขันข้าวโดยคว่ำไว้แล้วพักไว้ให้เย็นเมื่อเค้กเย็นแล้วเราก็จะมาตกแต่งหน้าเค้กกันค่ะเค้กที่พักไว้มีความนุ่มฟูหน้าไม่ยุบก้นไม่หดสวยงามมากค่ะต่อไปเรามาทำตัวช็อกโกแลตสำหรับเคลือบหน้าเค้กโดยแจ็คนำดาร์กช็อกโกแลตและเนยไปเวฟให้อุ่นแล้วก็นำมาคนให้เข้ากันโดยแจ็คนำไปเวฟ3รอบละประมาณ30วินาทีจนกระทั่งส่วนผสมละลายเข้ากันดีแบบนี้ต่อไปเราจะมาเจาะรูตรงกลางเค้กค่ะโดยใช้หัวบีบเบอร์ใหญ่หน่อยค่ะเจาะลงไปตรงกลางแล้วก็นำเนื้อเค้กออกมาถ้ายังมีเศษเค้กอยู่ตรงก้นเราก็สามารถใช้ช้อนตักขึ้นมาได้ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆจนครบทุกถ้วยเลยค่ะต่อไปเราจะนำเค้กมาเคลือบช็อกโกแลตที่เราละลายไว้โดยการนำเค้กลงไปจุ่มในช็อกโกแลตจากนั้นก็ยกขึ้นมาแล้วก็วางเรียงไว้ค่ะรอให้เขาเซ็ตตัวทำแบบนี้ไปเรื่อยๆจนกระทั่งครบทุกถ้วยเลยค่ะเคลือบตอนที่ช็อกโกแลตเขายังอุ่นๆนะคะหากจะแช่เย็นก็รอให้เค้กเย็นก่อนแล้วก็นำไปแช่ค่ะ
เคลือบหน้าช็อกโกแลตครบทุกถ้วยแล้วต่อไปเราก็มาตกแต่งกันค่ะ ตกแต่งด้วยเม็ดน้ำตาล วันนี้มาในธีมคริสต์มาสก็จะมีสีเขียว สีแดงแล้วก็สีขาว เพื่อนๆสามารถเลือกตกแต่งได้ตามใจชอบเลยค่ะ ตรงกลางของเค้กจะบีบวิปปิ้งครีม ดังนั้นขั้นตอนต่อไปเรามาตีวิปปิ้งครีมค่ะ ช็อกโกแลตที่เหลือจะเทใส่ไปในวิปปิ้งครีม วันนี้ใช้เป็นแบบนอนเดรี่ค่ะ จากนั้นก็ตีวิปปิ้งครีมให้ขึ้นฟูเป็น2เท่า วิปปิ้งครีมที่ใช้มีความหวานอยู่แล้วจะไม่ใส่นมข้นหวานหรือน้ำตาลไอซิ่งแล้วนะคะนำวิปปิ้งครีมที่ตีได้มาใส่ในถุงบีบ โดยตักในขนาดในปริมาณที่สามารถจับได้ถนัดมือ จากนั้นปัดปลายถุงออกนำไปบีบตรงกลางของคัพเค้กเลยค่ะ บีบลงไปตรงกลางของคัพเค้กจนครบทุกถ้วย จะตกแต่งเพิ่มเติมแบบแจ็คหรือว่าจะไม่ตกแต่งก็ได้เอาที่เพื่อนๆชอบเลยคัพเค้กโดนัทสูตรนี้เนื้อนุ่มหอมอร่อย แล้วก็สวยงามน่าทานมากๆค่ะ เข้ากับธีมคริสต์มาสที่จะถึงนี้โดนัทเค้กโดนัทช็อกโกแลตเค้กสูตรนี้รับรองว่าเด็กๆต้องชอบแน่นอนขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมคลิปนี้ถ้าเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยค่ะสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ